สวัสดีค่ะน้องกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่างพี่น้องแก้มก็หายหัวกันไปนานเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องแก้มเปิดเทอมนะคะเปิดเทอมก็ไม่ได้ค่อยมาถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ค่ะวันนี้เราจะมาดูกันบ้างว่ายังลบที่มันเป็นพวกอาหารสัตว์ทะเลอะไรแบบนี้มันจะมีกี่อันกี่ตัวมันจะมีตัวอะไรมั่งค่ะอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีพวกเดี๋ยวเรามาดูตัวเล็กกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากสัตว์น้ำก่อนละกันนะคะก็ตัวแรกก็จะเป็นเต่าค่ะเต่าแบบนี้นะคะก็จะเหมือนเต่าจริงมากๆเลย ก็จะแบบว่าจะมีตาตรงนี้ค่ะแล้วก็มีกระดองนะคะเป็นสีเขียวค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเนื้อหน่อยครีมนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยค่ะอันต่อไปนะคะจะเป็นปลาวาฬค่ะปลาวาฬนะคะปลาวาฬก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยค่ะส่วนตัวก็จะเป็นสีฟ้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะตาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยเป็นสัตว์นะตัวนี้พี่น้องแกนชอบมากเลยน้องๆก็น่าจะชอบกันนะคะเป็นสัตว์ที่เขาชอบเอามาโชว์ค่ะโชว์ในสวนสัตว์นะคะก็คือแมวน้ำนั่นเองค่ะนี่นะคะเป็นแมวน้ำสีชมพูตาจะอยู่ตรงนี้นะคะเห็นปากไหมนี่ค่ะคลิปก็น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้เอาแค่สัตว์อย่างเดียวนะคะ ไม่ คลิปนานแล้วค่ะ ไม่เอา คลิปนานแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะโหลดไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นปลาโลมานะคะ จะเป็นปลาโลมาสีน้ำเงินตาสีดำตรงข้างล่างจะเป็นสีขาวนะคะ โอเคเราจะไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวต่อไปจะเป็นวันไม่ใช่ปลาฉลามอะไรเนี่ยปลาฉลามอะไรหวานหรือเปล่า ปลาฉลาม ฉลามวาฬ ฉลามวาฬค่ะก็จะเป็นฉลามวาฬนะคะ ก็ปากจะอ้าแบบนี้นะคะ ตัวจะเบนๆหน่อยนะคะก็จะมีตรงเล็กๆจุดๆตรงนี้นะคะจะเป็นสีขาวข้างล่างก็จะเป็นสีฟ้าตาอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปอาหารนะคะ เอาให้จบก่อนและอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นปลากระเบนนะคะจะเป็นปลากระเบนที่เป็นแบน ย่าโทรมาจะให้